คำเตือนที่น่ากลัวที่สุดในแนวคิดของชาลีมังเกอร์คืออย่ามองแค่คำแนะนำทางการเงินให้มองว่าคนให้คำแนะนำได้เงินจากทางไหนด้วยเพราะมนุษย์ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความดีเพียงอย่างเดียวเราขยับตามรางวัลบทลงโทษและผลประโยชน์ที่รออยู่ปลายทางถ้าคุณอ่านโครงสร้างนี้ไม่ออกคุณจะซื้อประกันที่เหมาะกับยอดขายของตัวแทนลงทุนในสินค้าที่สร้างค่าธรรมเนียมให้ในหน้าและรับงานเพิ่มเพื่อให้เจ้านายได้ผลงานขณะที่คุณได้กลับมาเพียงคำชมคุณไม่ได้ถูกหลอกเพราะโง่แต่ถูกหลอกเพราะมัวประเมินคำพูดแทนที่จะตรวจสอบ incentive ที่ซ่อนอยู่หลังคำพูดนั้นความเกรงใจแบบไทยทำให้กับดักนี้แนบเนียนยิ่งขึ้นเรากลัวเสียมารยาทกลัวดูระแวงและกลัวผิดใจกับคนรู้จักจึงยอมหลับตาข้างหนึ่งให้ผลประโยชน์ทับซ้อนกว่าจะลืมตาอีกครั้งเงินก้อนก็หายโอกาสหลุดมือและคนที่บอกว่าหวังดีก็เดินออกจากฉากไปแล้วคลิปนี้จะพาคุณมองผ่านจิตวิทยาสายดาร์กเพื่อสแกนว่าใครได้อะไรถ้าคุณพูดว่าใช่ใครเสียอะไรถ้าคุณปฏิเสธและควรออกแบบผลประโยชน์อย่างไรให้อีกฝ่ายไม่มีเหตุผลต้องหักหลังคุณเป้าหมายไม่ใช่ทำให้คุณหวาดระแวงทุกคนแต่ทำให้ความไว้ใจของคุณมีระบบตรวจสอบไม่ใช่แจกฟรีเหมือนบัตรผ่านเข้ากระเป๋าเงินสำหรับคนดูใหม่และผู้ติดตามใหม่นี่คือ Money Control พื้นที่ของคนที่ต้องการคุมเงินคุมความคิดและไม่ยอมเป็นหมากในเกมของใครคนที่อ่านแรงจูงใจช้ากว่าคนอื่นมักเป็นคนจ่ายค่าเรียนแพงที่สุดและในข้อท้ายของคลิปนี้คุณจะเห็นว่าอำนาจระดับคน 1% ไม่ได้อยู่ที่การสั่งคนแต่อยู่ที่การสร้างกติกาซึ่งทำให้คนเลือกเดินตามทิศทางที่คุณต้องการด้วยตัวเองก่อนจะอ่านคนอื่นให้ออกคุณต้องเลิกถามก่อนว่าเขาเป็นคนดีหรือคนเลวเพราะคำถามนั้นตื้นเกินไปสำหรับโลกที่ทุกคนมีค่าใช้จ่ายมีความกลัวและมีบางอย่างที่ตัวเองอยากได้เริ่มจากกฎเหล็กแห่งแรงจูงใจลองนึกถึงพนักงานขายที่ยิ้มเก่งจำชื่อคุณได้และยืนยันหนักแน่นว่าสินค้าชิ้นนี้เหมาะกับคุณที่สุดเขาอาจไม่ได้โกหกอย่างมีสติด้วยซ้ำแต่ถ้ารายได้ของเขาเพิ่มขึ้นเมื่อคุณซื้อแพ็กเกจแพงสมองเขาจะค้นหาเหตุผลมาสนับสนุนแพ็กเกจนั้นและมองข้ามข้อมูลที่ทำให้คุณไม่ซื้อโดยอัตโนมัตินี่คือแกนของ incentive cost bias ที่มังเกอร์ให้ความสำคัญอย่างมากเมื่อรางวัลผูกกับผลลัพธ์หนึ่งการรับรู้ของมนุษย์จะเอนเข้าหาผลลัพธ์นั้นก่อนเจ้าตัวจะยอมรับว่าตัวเองกำลังลำเอียงสมองไม่ได้ทำงานเหมือนผู้พิพากษาที่เป็นกลางแต่มักทำตัวเหมือนทนายซึ่งรับงานจากความต้องการแล้วค่อยรวบรวมหลักฐานมาปกป้องสิ่งที่อยากเชื่อกลไกนี้ลึกกว่าเรื่องเงินรางวัลอาจเป็นตำแหน่งการยอมรับความปลอดภัยการไม่ถูกตำหนิหรือสิทธิ์ในการอยู่ในกลุ่มก็ได้พนักงานที่รู้ว่าการรายงานปัญหาจะทำให้ถูกมองว่าไม่มีความสามารถย่อมมีแรงจูงใจให้ซ่อนปัญหาผู้บริหารจึงได้รับตัวเลขสวยจนถึงวันที่ความเสียหายระเบิดไม่ใช่เพราะทุกคนชั่วแต่เพราะระบบกำลังจ่ายรางวัลให้กับความเงียบมังเกอร์เคยยกกรณีของ Federal Express เพื่ออธิบายพลังของแรงจูงใจช่วงหนึ่งบริษัทต้องการให้การคัดแยกพัสดุรอบกลางคืนเสร็จตรงเวลาแต่การจ่ายค่าจ้างตามชั่วโมงทำให้การเสร็จเร็วไม่สร้างประโยชน์เพิ่มแก่พนักงานเมื่อเปลี่ยนเป็นจ่ายตามกะและเปิดทางให้กลับบ้านได้เมื่องานเสร็จพฤติกรรมก็เปลี่ยนเพราะรางวัลใหม่ทำให้ความเร็วของบริษัทกับความต้องการของคนทำงานเดินไปในทิศทางเดียวกันบทเรียนไม่ใช่ว่าคนขี้เกียจแต่คือพฤติกรรมกำลังตอบสนองต่อสกอร์บอร์ดที่ระบบเป็นคนตั้งไว้เหมือนน้ำที่ไม่ได้ไหลตามคำปราศัยแต่มันไหลตามความลาดเอียงของพื้นถ้าคุณอยากทำนายคนอย่าฟังเพียงสิ่งที่เขาประกาศว่าเชื่อให้ดูว่าเขาได้รับรางวัลจากอะไรถูกลงโทษเมื่อทำอะไรและต้องรักษาสถานะต่อหน้าใครวิธีใช้ทันทีคือสร้าง incentive map ก่อนเชื่อคำแนะนำสำคัญให้เขียนชื่อคนที่เกี่ยวข้องแล้วตอบ4คำถามว่าเขาได้เงินเมื่ออะไรเกิดขึ้นและเขาเสียอะไรถ้าเรื่องล้มเหลวใครเป็นคนประเมินเขาและข้อมูลใดที่เขาอยากให้คุณไม่ถามหากตอบไม่ได้อย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะคุณกำลังเดินเข้าเครื่องจักรโดยไม่เห็นเฟืองในที่ทำงานก็เช่นกันถ้าหัวหน้าขอให้คุณรับโปรเจกต์เพิ่มอย่าหยุดอยู่ที่คำว่าเป็นโอกาสเติบโตให้ถามว่าเครดิตจะอยู่ในชื่อใครภาระเมื่อพังอยู่กับใครและผลตอบแทนของคุณถูกบันทึกไว้ตรงไหนคำพูดที่ไม่มีโครงสร้างรองรับเป็นเพียงโดพามีนราคาถูกใช้กระตุ้นให้คุณลงแรงก่อนแล้วปล่อยให้คุณต่อรองจากจุดที่เสียเปรียบการรู้เรื่องแรงจูงใจไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนเย็นชามันทำให้คุณแยกเจตนาดีออกจากระบบที่บังคับให้คนดีสร้างผลลัพธ์เลวได้คุณยังไว้ใจคนได้แต่ต้องไว้ใจภายใต้เงื่อนไขที่ตรวจสอบได้เพราะศีลธรรมที่ต้องต่อสู้กับโบนัสทุกเดือนมักแพ้โดยไม่ประกาศสงคราม
ลองส่องชีวิตตัวเองตอนนี้คุณกำลังทำอะไรซ้ำเพราะมันถูกต้องจริงหรือเพราะกลัวเสียคำชมเสียตำแหน่งและเสียการยอมรับจากกลุ่มคำถามนี้เจ็บเพราะบางครั้งเชือกที่ชักเราไม่ใช่ธนบัตรแต่มันคือสายตาของคนอื่นเมื่อเห็นกฎเหล็กแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าคุณอ่านเกมขาดเพราะแรงจูงใจที่อันตรายที่สุดไม่ติดป้ายราคาและคนที่ได้ประโยชน์จะพยายามทำให้มันดูเหมือนความหวังดีจุดที่เงินไหลไปมักบอกความจริงได้ดังกว่าปากของทุกคนคุณอาจฟังคำแนะนำอย่างละเอียดตรวจประวัติคนพูดและยังถูกเอาเปรียบได้เพราะคุณกำลังตรวจคนแต่ไม่ได้ตรวจเส้นทางของเงินเมื่อใครบางคนบอกว่าเรื่องนี้ดีที่สุดสำหรับคุณลองถามในใจเพียงประโยคเดียวถ้าผมเชื่อเขาใครจะรวยขึ้นก่อนกันต่อไปคือการสแกนคนผ่านเส้นทางเงินภาพที่เกิดขึ้นบ่อยในครอบครัวไทยคือญาติหรือเพื่อนเก่านำผลิตภัณฑ์การเงินมาเสนอเขาเริ่มจากความสนิทเล่าถึงความมั่นคงแล้วปิดด้วยประโยคว่าอยากให้คุณมีอนาคตที่ดีคุณจึงประเมินความสัมพันธ์แทนที่จะประเมินสินค้าและเซ็นเพราะไม่อยากให้บรรยากาศเสียทั้งที่ยังไม่รู้ค่าธรรมเนียมเงื่อนไขยกเลิกหรือรายได้ของคนขายนี่คือจุดที่ social proof และ reciprocity เข้ามาซ้อนกับแรงจูงใจเมื่อคนเคยช่วยเราสมองจะสร้างแรงกดดันให้ตอบแทนความเกรงใจจึงเปลี่ยนการตัดสินใจทางการเงินให้กลายเป็นการชำระหนี้ทางอารมณ์คนขายไม่จำเป็นต้องข่มขู่แค่ทำให้การปฏิเสธดูเหมือนการทรยศต่อความสัมพันธ์คุณก็อาจยอมซื้อสิ่งที่ไม่เหมาะเพื่อรักษาภาพว่าตัวเองเป็นคนดี Follow the money ไม่ได้แปลว่าต้องกล่าวหาทุกคนว่าโลภแต่มันคือการติดตามสายส่งกำลังของพฤติกรรมถ้าที่ปรึกษาได้ค่าตอบแทนเท่ากันไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรแรงบิดย่อมน้อยกว่าคนที่ได้คอมมิชชั่นสูงเป็นพิเศษจากสินค้าบางตัวถ้าเขาได้เงินทันทีตอนคุณซื้อแต่ไม่เสียอะไรเมื่อคุณขาดทุนความเสี่ยงของคุณกับผลตอบแทนของเขาถูกแยกออกจากกันตั้งแต่วินาทีแรกให้สแกนรายได้3ชั้นแรกคือเงินตรงเช่นคอมมิชชั่นโบนัสและค่าธรรมเนียมชั้นที่2คือผลประโยชน์แฝงเช่นยอดขายตำแหน่งหรือโควต้าชั้นที่3คือการหลีกเลี่ยงความเสียหายเช่นเจ้านายผลักงานเสี่ยงมาให้คุณเพื่อรักษาสถิติของตัวเองชั้นที่3มักอันตรายที่สุดเพราะอีกฝ่ายไม่ได้ดูเหมือนกำลังเอาอะไรจากคุณเขาเพียงย้ายระเบิดออกจากโต๊ะตัวเองในโลกองค์กรผู้จัดการอาจบอกให้ทีมรายงานแต่ข่าวดีเพราะเขาต้องนำตัวเลขไปคุยกับผู้บริหารทีมจึงเรียนรู้ว่าความจริงสร้างคอร์ติซอลและนำมาซึ่งการถูกตำหนิส่วนตัวเลขสวยสร้างคำชมไม่นานข้อมูลทั้งระบบจะถูกแต่งโดยไม่มีใครออกคำสั่งตรงๆเหมือนเข็มทิศที่ถูกวางไว้ใกล้แม่เหล็กทุกคนยังคิดว่ากำลังเดินตามทิศเหนือทั้งที่ถูกแรงซึ่งมองไม่เห็นลากออกนอกเส้นทางก่อนรับคำแนะนำให้ถามตรงๆอย่างสุภาพคุณได้รับค่าตอบแทนจากดีลนี้อย่างไรมีทางเลือกใดที่ทำให้คุณได้เงินน้อยกว่าแต่เหมาะกับผมมากกว่าหรือไม่และถ้าผลลัพธ์ไม่เป็นตามที่เสนอคุณร่วมรับความเสียหายส่วนใดคนมืออาชีพจะอธิบายโครงสร้างได้คนที่อาศัยหมอกควันจะเบี่ยงประเด็นรีบปิดการขายหรือทำให้คุณรู้สึกผิดที่ถามอย่ากลัวว่าคำถามเหล่านี้ทำให้คุณดูคิดลบเงินก้อนที่เสียไปไม่เคยคืนมาเพียงเพราะคุณมีมารยาทดีและสัญญาที่เซ็นแล้วไม่สนว่าคุณเกรงใจใครความสุภาพคนอยู่ในน้ำเสียงไม่ใช่อยู่ในระดับการตรวจสอบคุณถามได้โดยไม่กล่าวหาแต่ต้องไม่ยอมให้ความสนิทกลายเป็น blind spot ถ้าเป็นข้อเสนอการลงทุนให้แยกคนแนะนำออกจากหลักฐานขอเอกสารต้นทุนทั้งหมดตรวจใบอนุญาตทำความเข้าใจสภาพคล่องและถามว่าเงินใหม่ถูกใช้สร้างสินทรัพย์จริงหรือใช้จ่ายผลตอบแทนให้คนเก่าหากผลตอบแทนถูกพูดชัดแต่ความเสี่ยงถูกพูดเบานั่นไม่ใช่ความมั่นใจมันคือ Sales Architecture ที่ออกแบบให้โดพามีนวิ่งนำเหตุผลคำถามแทงใจอยู่ตรงนี้ครับใน12เดือนที่ผ่านมาคุณเคยตอบตกลงเรื่องเงินเพราะเกรงใจคนพูดทั้งที่ยังไม่เข้าใจข้อเสนอหรือไม่คอมเมนต์เพียงคำว่าเคยเสียเพราะเกรงใจหรือไม่เซ็นถ้ายังไม่ชัดคำตอบสั้นๆนี้ไม่ใช่การช่วยช่องแต่มันคือการยอมรับว่าใครกำลังถือพวงมาลัยการเงินของคุณถ้าคุณรู้จักคนที่กำลังจะซื้อประกันลงทุนหรือรับดีลจากคนสนิทโดยไม่กล้าถามเรื่องผลตอบแทนของผู้เสนอส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนความเกรงใจจะกลายเป็นค่าเล่าเรียนก้อนใหญ่เพราะหลังเงินหายคำว่าไม่อยากผิดใจกันจะฟังไร้ค่าอย่างโหดร้ายแต่การเห็นว่าใครได้เงินยังไม่พอคุณต้องเห็นด้วยว่าเขาได้เงินเมื่อไหร่เพราะจังหวะการจ่ายรางวัลสามารถเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญให้กลายเป็นนักล่าโดยเจ้าตัวยังเชื่อว่ากำลังทำหน้าที่และกับดักที่ทำงานเร็วที่สุด
มักซ่อนอยู่ในคำว่า commission ลองนึกถึงคนที่มีรายได้ทุกครั้งที่คุณขยับแต่ไม่เสียอะไรเมื่อคุณเดินผิดทางยิ่งคุณเคลื่อนไหวมากเขายิ่งรวยแม้ปลายทางของคุณจะพังลงก็ตามนี่คือกับดักของระบบคอมมิชชั่นคุณนำรถเข้าอู่เพราะได้ยินเสียงผิดปกติช่างเป็นคนถือข้อมูลเขารู้มากกว่าคุณว่าอะไรเสียจริงอะไรยังใช้ได้และอะไรสามารถอธิบายให้ดูน่ากลัวได้ถ้ารายได้ของอู่เพิ่มตามจำนวนชิ้นที่เปลี่ยนระบบกำลังให้รางวัลกับการพบปัญหามากขึ้นไม่ได้ให้รางวัลกับการซ่อมเท่าที่จำเป็นปัญหานี้เรียกว่า principal agent problem คุณคือ principal ผู้ต้องการผลลัพธ์แต่อีกฝ่ายคือ agent ผู้มีข้อมูลมากกว่าและเป็นคนลงมือเมื่อรายได้ของเอเจนต์ไม่สอดคล้องกับผลลัพธ์ของคุณช่องว่างของข้อมูลจะกลายเป็น leverage เขาไม่ต้องโกหกทั้งหมดแค่เลือกขยายความเสี่ยงบางด้านลดน้ำหนักของอีกด้านและจัดตัวเลือกให้แพ็กเกจแพงดูปลอดภัยที่สุดในตลาดการลงทุนโบรกเกอร์ที่ได้เงินจากทุกคำสั่งซื้อขายย่อมมีแรงจูงใจให้คุณเทรดบ่อยขึ้นแม้การอยู่นิ่งจะเหมาะกับแผนของคุณมากกว่าทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าต้องรีบตัดสินใจเขาอาจได้ค่าธรรมเนียมแต่คุณรับทั้งต้นทุนความผันผวนภาษีที่เกี่ยวข้องและความเสี่ยงจากการตัดสินใจด้วยอารมณ์คอมมิชชั่นจึงทำงานเหมือนคันเร่งที่ไม่มีพวงมาลัยมันเพิ่มพลังให้พฤติกรรมที่วัดผลได้เร็วแต่ไม่รับประกันว่าพฤติกรรมนั้นจะพาคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องฝ่ายขายที่วัดจากยอดปิดดีลอาจยัดลูกค้าที่ไม่เหมาะเข้าระบบฝ่ายบริการต้องรับปัญหาต่อและบริษัทได้รายได้ระยะสั้นแลกกับชื่อเสียงที่ค่อยๆเน่าอยู่ใต้พื้นกรณีของ Wells Fargo เป็นบทเรียนองค์กรที่ชัดเจนเมื่อแรงกดดันด้านเป้าหมายการขายรุนแรงพนักงานจำนวนมากเปิดบัญชีหรือผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าโดยไม่ได้รับความยินยอมอย่างเหมาะสมปัญหาไม่ได้จบที่คนบางกลุ่มประพฤติผิดแต่มันสะท้อนว่าระบบเป้าหมายสามารถคัดเลือกให้รางวัลและทำให้พฤติกรรมผิดกลายเป็นเรื่องปกติภายในองค์กรได้อย่างไรเมื่อ KPI กลายเป็นพระเจ้าสิ่งที่วัดไม่ได้จะถูกสังเวยความไว้วางใจระยะยาวไม่ปรากฏบนแดชบอร์ดวันนี้แต่ยอดขายปรากฏทันทีพนักงานจึงถูกฝึกให้เก็บแต้มระยะสั้นแม้บริษัทต้องจ่ายค่าปรับสูญเสียลูกค้าและทำลายวัฒนธรรมในภายหลังนี่คือ corporate Machiavellianism ในรูปแบบที่เย็นชาโครงสร้างไม่ต้องออกคำสั่งชั่วเพียงให้รางวัลกับผลลัพธ์ที่ตัดศีลธรรมออกจากสมการวิธีป้องกันคือเปลี่ยนจากการถามว่าเขาเก่งไหมไปถามว่าเขาได้เงินแบบไหนถ้าเป็นช่างให้ขอผลตรวจหลักฐานของชิ้นส่วนเสียใบเสนอราคาแยกรายการและความเห็นที่2สำหรับงานมูลค่าสูงถ้าเป็นที่ปรึกษาการเงินให้เปรียบเทียบแบบรับค่าธรรมเนียมจากลูกค้ากับแบบรับคอมมิชชั่นและขอให้เปิดเผย Conflict of Interest เป็นลายลักษณ์อักษรอย่าหลงคิดว่าการขอหลักฐานคือการดูถูกผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญที่ซื่อสัตย์ต้องการกระบวนการที่ปกป้องเขาจากข้อสงสัยเช่นกันส่วนคนที่ต่อต้านความโปร่งใสมักได้ประโยชน์จากความคลุมเครือคุณไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องรถมากกว่าช่างหรือรู้ตลาดมากกว่าโบรกเกอร์แค่ต้องออกแบบขั้นตอนที่ทำให้การพูดเกินจริงมีต้นทุนถ้าคุณเป็นเจ้าของทีมหรือบริหารบริษัทอย่าจ่ายโบนัสจากยอดเดียวให้ใช้ Balance Incentive ผูกยอดขายกับอัตรายกเลิกคุณภาพลูกค้าการร้องเรียนและผลลัพธ์หลังส่งมอบอย่าจ่ายรางวัลทั้งหมดทันทีเก็บบางส่วนไว้ตามผลระยะยาวเพื่อให้คนขายต้องอยู่กับผลของคำสัญญาที่ตัวเองให้ไว้หลักสำคัญคือ Skin in the Game คนตัดสินใจควรสัมผัสผลเสียบางส่วนเมื่อการตัดสินใจพังไม่ใช่รับเฉพาะอัพไซด์แล้วผลักดาวไซด์ให้ลูกค้าลูกน้องหรือผู้ถือหุ้นหากคนเสนอแผนได้โบนัสตอนเริ่มแต่ย้ายงานก่อนผลลัพธ์ปรากฏคุณไม่ได้มีระบบบริหารคุณมีสายพานส่งความเสี่ยงลงมาหาคนที่มีอำนาจน้อยกว่าลองออดิตรอบตัวคุณมีใครบ้างที่ได้เงินจากการทำให้คุณซื้อบ่อยเปลี่ยนบ่อยกู้มากหรือทำงานเกินขอบเขตและมีใครบ้างที่รายได้เพิ่มเมื่อชีวิตของคุณดีขึ้นจริงรายชื่อ2 กลุ่มนี้อาจทับซ้อนกันแต่ห้ามสมมุติว่าทับซ้อนโดยอัตโนมัติเพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการถูกสูบเลือดอย่างสุภาพถึงตรงนี้คุณเห็นแล้วว่า Incentive สามารถบิดคำแนะนำบิดข้อมูลและบิดผู้เชี่ยวชาญได้แต่ยังมีชั้นที่อันตรายกว่าระบบรางวัลบางแบบไม่ได้แค่ทำให้คนเห็นแก่ตัวมันสร้างพฤติกรรมตรงข้ามกับเป้าหมายเดิมและยิ่งผู้มีอำนาจแก้ปัญหาแบบตื้นความเสียหายก็ยิ่งขยายตัวนั่นคือจุดที่กติกาซึ่งตั้งใจแก้ปัญหาเริ่มผลิตสัตว์ประหลาดของตัวเองและคนที่ออกกติกา
มักเป็นคนสุดท้ายที่รู้ตัวครับคุณเคยเห็นกติกาที่ดูยุติธรรมแต่ยิ่งใช้ปัญหากับยิ่งเลวร้ายไหมเมื่อมนุษย์ได้เงินจากการทำให้ปัญหายังอยู่เขาจะไม่แก้ปัญหาเขาจะเลี้ยงมันไว้ครับต่อไปคือรางวัลที่สร้างพฤติกรรมวิปริตลองนึกถึงเมืองหนึ่งที่ต้องการกำจัดงูพิษรัฐบาลจึงประกาศจ่ายเงินตามจำนวนซากงูที่ประชาชนนำมาส่งช่วงแรกตัวเลขดูดีงูจำนวนมากถูกจับและเจ้าหน้าที่เชื่อว่านโยบายได้ผลแต่ไม่นานคนบางกลุ่มเริ่มเพาะงูเพื่อฆ่าแล้วนำซากไปแลกเงินเมื่อรัฐรู้ทันและยกเลิกเงินรางวัลงูที่เลี้ยงไว้หมดมูลค่าจึงถูกปล่อยกลับเข้าสู่เมืองสุดท้ายมาตรการกำจัดงูกลับเพิ่มจำนวนงูให้มากกว่าเดิมเรื่องนี้ถูกเรียกว่า Cobra Effect รายละเอียดทางประวัติศาสตร์ของเรื่องเล่านี้ยังมีข้อถกเถียงแต่กลไกของมันเกิดขึ้นจริงในองค์กรทุกวันเมื่อคุณให้รางวัลกับตัวเลขแทนเป้าหมายมนุษย์จะหาทางผลิตตัวเลขเมื่อคุณลงโทษอาการแทนสาเหตุมนุษย์จะหาทางซ่อนอาการระบบไม่ได้ทำให้คนดีขึ้นหรือเลวลงทันทีแต่มันคัดเลือกพฤติกรรมที่จ่ายผลตอบแทนดีที่สุดให้รอดครับนี่คือ perverse incentive หรือแรงจูงใจกับตาลปัตรสมองมนุษย์เรียนรู้ผ่าน reward prediction พฤติกรรมใดนำไปสู่เงินสถานะหรือการหนีบทลงโทษโดพามีนจะย้ำเส้นทางนั้นให้ทำซ้ำง่ายขึ้นเมื่อทำซ้ำแล้วไม่ถูกจับสมองไม่ได้เรียนรู้ว่ามันผิดแต่เรียนรู้ว่ามันใช้ได้จากทางลัดชั่วคราวจึงกลายเป็นมาตรฐานเงียบและคนที่ปฏิเสธจะเล่นตามเกมกับดูเหมือนทำผลงานแย่กว่าคนโกงดูโรงพยาบาลที่วัดประสิทธิภาพจากเวลารอเพียงตัวเดียวเจ้าหน้าที่อาจรีบย้ายผู้ป่วยออกจากจุดที่ถูกจับเวลาทั้งที่ผู้ป่วยยังไม่ได้รับการดูแลครบดูโรงเรียนที่ผูกอนาคตครูเข้ากับคะแนนสอบอย่างแคบการสอนอาจกลายเป็นการฝึกทำข้อสอบแทนการสร้างความเข้าใจหรือบริษัทขนส่งที่ลงโทษคนขับจากการส่งช้าแต่ไม่วัดความปลอดภัยผลคือคนขับต้องเลือกระหว่างเสี่ยงอุบัติเหตุกับถูกระบบตีตราว่าไร้ประสิทธิภาพตัวเลขดีขึ้นบนกระดาษแต่ความเสียหายถูกย้ายไปอยู่ในมุมที่แดชบอร์ดมองไม่เห็น Corporate Machiavellianism ที่แท้จริงจึงไม่ใช่การสั่งให้ใครโกงแต่มันคือการสร้างสนามที่ความซื่อสัตย์แพงกว่าการบิดเกมผู้บริหารยังรักษาภาพลักษณ์ว่าตัวเองไม่เคยอนุมัติเรื่องผิดเพราะคำสั่งทั้งหมดถูกซ่อนอยู่ใน KPI งบโบนัสและเส้นตายคนข้างล่างรับความเสี่ยงส่วนคนข้างบนรับผลประกอบการนี่คืออำนาจแบบไม่ทิ้งลายนิ้วมือครับกดเพียงบรรทัดเดียวสามารถบงการคนทั้งองค์กรโดยไม่ต้องตะโกนสักคำวิธีตรวจระบบแบบนี้ให้ถามคำถาม3ชั้น 1. สิ่งที่องค์กรประกาศว่าต้องการคืออะไร 2. สิ่งที่องค์กรจ่ายเงินจริงให้คืออะไร 3. คนหน้างานสามารถโกงตัวชี้วัดโดยไม่สร้างคุณค่าได้อย่างไรถ้าคำตอบทั้ง3ชั้นไม่ตรงกันอย่าเชื่อสโลแกนจงเชื่อเส้นทางของเงินเพราะเงินคือคำสั่งที่ดังที่สุดในระบบจากนั้นเพิ่มตัวชี้วัดถ่วงดุลและตรวจผลข้างเคียงที่คนมีแรงจูงใจจะซ่อนถ้าคุณเป็นลูกน้องอย่ารับเป้าหมายที่ควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้โดยไม่มีขอบเขตความรับผิดชอบเป็นลายลักษณ์อักษรถ้าคุณเป็นหัวหน้าอย่าจ่ายรางวัลจาก quantity อย่างเดียวให้ผูกกับ quality ระยะเวลาและต้นทุนที่ถูกผลักให้คนอื่นก่อนใช้กติกาใหม่ให้คิดเหมือนคนที่ต้องการโกงระบบว่าเขาจะเจาะตรงไหนเพราะถ้าคุณไม่เรททีมกติกาของตัวเองลูกน้องที่ฉลาดกว่าและหิวกว่าจะทำแทนคุณแน่นอนครับลองมองชีวิตของคุณตรงๆตอนนี้มีใครได้รับรางวัลเมื่อปัญหาของคุณไม่จบบ้างที่ปรึกษาที่ได้เงินทุกครั้งเมื่อคุณซื้อเพิ่มหัวหน้าที่ได้หน้าเมื่อคุณทำงานแทนหรือญาติที่ได้ความสบายทุกครั้งที่คุณยอมเพราะเกรงใจถ้าคุณรู้จักคนที่กำลังถูกกติกาแบบนี้กลืนชีวิตส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนความเสียหายจะถูกเรียกว่าเรื่องปกติครับแต่การเห็นว่าระบบพังยังไม่ทำให้คุณปลอดภัยเพราะโลกจริงไม่ได้เปิดโอกาสให้คุณหนีออกจากทุกระบบคำถามที่ลึกกว่าคือคุณจะออกแบบข้อตกลงอย่างไรให้ความโลภของอีกฝ่ายกลายเป็นเกราะป้องกันคุณแทนคำตอบคือผูกผลประโยชน์ให้เดินทางเดียวกันสมมุติว่าคุณจ้างผู้รับเหมาปรับปรุงบ้านถ้าจ่ายเต็มตั้งแต่วันแรกคุณจะรับความเสี่ยงเกือบทั้งหมดเขาได้เงินแล้วแต่งานของคุณยังไม่เกิดถ้าจ่ายตามจำนวนวันที่ทำงานเขาจะได้ประโยชน์เมื่องานช้าแต่ถ้าแบ่งจ่ายตาม milestone ที่ตรวจรับได้พร้อมเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้จนผ่านช่วงรับประกันรายได้ของเขาจะขยับตามคุณภาพที่คุณได้รับคุณไม่ได้ฝากความหวังไว้กับนิสัยแต่ย้ายความเสี่ยงเข้าไปอยู่ในสัญญา
นี่เรียกว่า incentive alignment เป้าหมายไม่ใช่ทำให้อีกฝ่ายเลิกเห็นแก่ตัวแต่ทำให้ทางที่เขาได้ประโยชน์มากที่สุดเป็นทางเดียวกับที่คุณได้ประโยชน์ด้วยมันเหมือนการต่อเฟืองสองตัวให้หมุนไปในทิศทางเดียวกันตราบใดที่เฟืองยังแยกกันคำพูดเรื่องวินวินเป็นเพียงโฆษณาแต่เมื่อผลตอบแทนผูกกันความร่วมมือจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องเทศนากลไกสำคัญคือ principal agent problem เจ้าของผลประโยชน์หรือ principal ต้องพึ่งพาเอเจนต์ให้ตัดสินใจแทนแต่เอเจนต์มักมีข้อมูลมากกว่าและรับผลเสียไม่เท่ากับเจ้าของผู้จัดการกองทุนอาจได้ค่าธรรมเนียมแม้ผลตอบแทนไม่ดีผู้บริหารอาจได้โบนัสจากกำไรระยะสั้นก่อนต้นทุนระยะยาวจะปรากฏหลังเขาออกจากตำแหน่งไปแล้วความไม่สมมาตรนี้ทำให้คนหนึ่งถือพวงมาลัยแต่อีกคนเป็นผู้จ่ายค่าซ่อมเมื่อรถชนครับกรณีของ Federal Express ที่มังเกอร์เคยยกเป็นบทเรียนแสดงภาพของ Incentive Alignment ได้ชัดเจนศูนย์คัดแยกกลางคืนเคยมีปัญหางานเสร็จช้าเพราะบริษัทจ่ายค่าจ้างตามชั่วโมงคนจึงมีเหตุผลทางเศรษฐกิจที่จะทำให้กะทำงานยาวขึ้นแม้ไม่มีใครตั้งใจทำลายบริษัทเมื่อเปลี่ยนระบบให้จ่ายตามกะและอนุญาตให้กลับได้เมื่องานเสร็จเวลากลับบ้านก็กลายเป็นรางวัลงานที่เคยยืดเยื้อจึงเสร็จเร็วขึ้นเพราะกติกาหยุดลงโทษความเร็วสังเกตให้ดีครับบริษัทไม่ได้จัดอบรมเรื่อง passion ไม่ได้ติดโปสเตอร์ให้ทุกคนทำงานอย่างเจ้าของมันเปลี่ยนสมการเพียงจุดเดียวจากทำเร็วแล้วต้องรับงานเพิ่มเป็นทำเร็วแล้วได้เวลากลับคืนพฤติกรรมจึงเปลี่ยนตามทันทีนี่คือบทเรียนที่โลกสวยไม่ชอบหลายครั้งคนไม่ได้ขาดวินัยแต่ระบบกำลังลงโทษวินัยของเขาอยู่ในชีวิตประจำวันคุณใช้หลักนี้ได้4ขั้นกำหนดผลลัพธ์ที่ตรวจวัดได้และแยกการจ่ายเป็นช่วงเก็บ retention บางส่วนไว้หลังส่งมอบพร้อมระบุว่าใครรับต้นทุนเมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นตามสัญญาอย่าจ่ายเพราะกิจกรรมเช่นประชุมกี่ครั้งหรือโทรกี่สายให้จ่ายตามผลที่สร้างคุณค่าแต่ต้องไม่แคบจนเปิดช่องให้โกงผลลัพธ์ที่ดีต้องมีทั้งความเร็วคุณภาพและความยั่งยืนเวลาเจรจากับนายหน้าให้ถามว่าเขาได้เงินเมื่อใดได้เงินจากใครและต้องคืนเงินหรือไม่ถ้าดีลพังเวลาจ้างคนขายอย่าให้โบนัสจบในวันที่ลูกค้าเซ็นให้บางส่วนเกิดหลังลูกค้าใช้งานจริงและไม่ยกเลิกเวลาทำโปรเจกต์กับเพื่อนอย่าแบ่งกำไรด้วยคำว่าเดี๋ยวค่อยคุยเขียนหน้าที่เงินลงทุนสิทธิอนุมัติและทางออกตั้งแต่ยังรักกันสัญญาที่ดีไม่ได้สร้างขึ้นเพราะไม่ไว้ใจแต่มันป้องกันไม่ให้ผลประโยชน์เปลี่ยนคนในวันที่เงินก้อนใหญ่มาถึงอย่างไรก็ตาม alignment ที่ออกแบบตื้นเกินไปก็อันตรายเช่นกันถ้าจ่ายแพทย์ตามจำนวนหัตถการอาจมีหัตถการเกินความจำเป็นถ้าจ่ายทนายตามชั่วโมงคดีอาจยาวเกินความจำเป็นถ้าจ่ายตามชัยชนะอย่างเดียวเขาอาจรับความเสี่ยงที่คุณไม่ต้องการทางออกคือใช้ผลตอบแทนแบบผสมมีค่าพื้นฐานมีรางวัลตามผลและมีบทลงโทษจากความเสียหายไม่มีตัวเลขเดียวที่แทนคุณค่าทั้งระบบได้ครับก่อนเซ็นข้อตกลงครั้งต่อไปให้ทำ pre-mortem สมมุติว่าอีก12 เดือนดีลนี้พังแล้วถามว่าอีกฝ่ายได้อะไรถ้างานล่าช้าเขาได้เงินเพิ่มหรือเสียเงินถ้าคุณเสียหายเขาสัมผัสผลเสียแค่ไหนถ้าเขามีอัพไซด์แต่ไม่มีดาวไซด์คุณกำลังมอบตั๋ว VIP ให้เขาเดิมพันด้วยเงินเวลาและชื่อเสียงของคุณความไว้ใจใช้เปิดบทสนทนาได้แต่โครงสร้างต่างหากที่ต้องคุมผลลัพธ์การป้องกันตัวจึงไม่ใช่ความหวาดระแวงมันคือการเลิกบังคับให้ศีลธรรมทำงานแทนสัญญาคนดีอาจเปลี่ยนเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแต่กติกาที่ชัดจะลดพื้นที่ให้คนทุกแบบทำร้ายคุณถึงตรงนี้คุณรู้วิธีไม่ให้ใครใช้คุณเป็นหมากแล้วแต่คน 1% ไม่หยุดอยู่ที่การตั้งรับพวกเขาสร้างกระดานที่ทุกคนวิ่งตามผลประโยชน์ของตัวเองขณะที่ทุกก้าวซึ่งกำลังวิ่งกลับเพิ่มอำนาจให้คนออกแบบกระดานครับขั้นสูงสุดคือออกแบบกติกาให้คนขับเคลื่อนระบบร้านอาหารที่เจ้าของต้องยืนคุมทุกโต๊ะยังไม่ใช่ระบบมันคืองานประจำที่เจ้าของซื้อไว้ให้ตัวเองวันที่เขาหยุดลูกน้องผ่อนมาตรฐานยอดขายตกและปัญหาทุกอย่างไหลกลับมาที่โทรศัพท์ของเขาแต่ธุรกิจที่ออกแบบค่าตอบแทนขั้นตอนและข้อมูลตอบกลับอย่างชัดเจนคนจะตัดสินใจถูกได้โดยไม่ต้องรอคำสั่งอำนาจจึงย้ายจากการเฝ้าคนไปอยู่ที่การควบคุมกติกานี่คือความต่างระหว่างการบังคับกับการออกแบบการบังคับใช้คอร์ติซอลความกลัวและการจับผิดมันได้ผลเร็ว
แต่คนจะทำเท่าที่จำเป็นและซ่อนความผิดพลาดการออกแบบใช้แรงจูงใจสถานะความเป็นเจ้าของและฟีดแบ็กลูปทำให้คนอยากรักษาผลลัพธ์ด้วยตัวเองแบบแรกต้องเติมแรงตลอดเวลาแบบหลังสร้างแรงหมุนเหมือน flywheel ที่ยิ่งทำก็ยิ่งแข็งแรงแพลตฟอร์มธุรกิจจำนวนมากไม่ได้สร้างสินค้าเองทั้งหมดแต่สร้างสนามให้ผู้ขายผู้ซื้อและผู้ให้บริการวิ่งเข้าหาผลประโยชน์ของตัวเองผู้ขายอยากเข้าถึงลูกค้าลูกค้าอยากได้ตัวเลือกแพลตฟอร์มเก็บค่าธรรมเนียมจากการเชื่อมทั้งสองฝั่งไม่มีใครรู้สึกว่ากำลังทำงานฟรีให้เจ้าของระบบแต่ทุกธุรกรรมกำลังสร้างข้อมูลเครือข่ายและอำนาจต่อรองให้เขานี่คือ leverage ผ่าน incentive architecture คนทั่วไปถามว่าจะสั่งอย่างไรให้คนทำงานคนคุมเกมถามว่าจะทำให้การไม่ทำงานขัดกับผลประโยชน์ของเขาเองได้อย่างไรคำตอบไม่ใช่การหลอกหรือเอาเปรียบเพราะระบบที่ดูดประโยชน์ฝ่ายเดียวจะพังเมื่อคนเห็นทางออกระบบที่ทรงพลังต้องทำให้ผู้เล่นได้คุณค่าจริงพร้อมทำให้เจ้าของกติกาได้ประโยชน์เมื่อคุณค่านั้นเพิ่มขึ้นลองดูทีมขายที่แบ่งลูกค้าเป็นสมบัติส่วนตัวพนักงานจะซ่อนข้อมูลเพราะกลัวคนอื่นแย่งค่าคอมมิชชั่นและลูกค้าจะถูกทิ้งทันทีเมื่อเจ้าของบัญชีลาออกถ้าองค์กรให้เครดิตทั้งคนหาโอกาสคนปิดดีลและคนดูแลให้ลูกค้าอยู่ต่อพฤติกรรมจะเปลี่ยนการแบ่งปันไม่ต้องอาศัยคำขวัญเรื่องทีมเวิร์กเพราะระบบเลิกทำให้การร่วมมือเท่ากับการเสียรายได้แล้วแต่จิตวิทยาสายดาร์กมีเส้นแบ่งที่คุณต้องรู้การใช้แรงจูงใจให้ผลประโยชน์สอดคล้องกันคือกลยุทธ์การซ่อนต้นทุนทำให้อีกฝ่ายเสพติดหรือปิดกั้นทางออกคือ manipulation ที่สร้างกำไรด้วยการลดอิสระของคนกลยุทธ์แรกสร้างความร่วมมือระยะยาวแบบหลังสร้างระเบิดเวลาที่รอวันที่ความเชื่อใจพังคนฉลาดจริงไม่เผาบ้านเพื่อเอาความร้อนเพียงคืนเดียวครับหากต้องออกแบบทีมให้เริ่มจากพฤติกรรมปลายทางอย่าเริ่มจากคำสวยอย่างรับผิดชอบหรือมี ownership ระบุให้ชัดว่าต้องการให้คนแจ้งปัญหาเร็วแชร์ข้อมูลรักษาลูกค้าและลดความเสียหายระยะยาวจากนั้นถามว่าระบบปัจจุบันให้รางวัลกับพฤติกรรมตรงข้ามตรงไหนถ้าคนแจ้งปัญหาแล้วถูกตำหนิคุณกำลังจ่ายให้ทุกคนปิดบังถ้าคนเก่งรับงานเพิ่มโดยไม่ได้เงินเพิ่มคุณกำลังลงโทษคนเก่งใช้หลัก visibility consequence และ ownership visibility ทำให้ผลงานจริงมองเห็นได้ consequence ทำให้การตัดสินใจส่งผลกลับไปถึงผู้ตัดสินใจ ownership ทำให้คนมีส่วนใน upside ที่เขาช่วยสร้างทั้ง3อย่างต้องมาพร้อมกันเห็นผลงานแต่ไม่มีรางวัลคนจะหมดแรงมีรางวัลแต่ตรวจไม่ได้คนจะเล่นตัวเลขมี ownership แต่ไม่รับผลเสียคนจะเดิมพันเกินตัวถ้าคุณยังไม่มีธุรกิจใช้หลักเดียวกันนี้กับชีวิตได้อย่าให้ตัวเองออมเงินอย่ารอวินัยตอนสิ้นเดือนให้ตั้งโอนอัตโนมัติทันทีที่รายได้เข้าอยากเรียนทักษะใหม่ให้ผูกเงินหรือชื่อเสียงเข้ากับเดดไลน์อยากหยุดรับงานฟรีจากเจ้านายให้กำหนดขอบเขตและขอให้ทุกงานเพิ่มถูกบันทึกในเป้าหมายประเมินผลคุณไม่ต้องคุมตัวเองด้วยกำลังใจทุกวันแค่เลิกสร้างสภาพแวดล้อมที่ให้รางวัลกับความพ่ายแพ้แต่จำไว้ว่าคนไม่ได้ตอบสนองต่อเงินเท่านั้นสถานะการยอมรับความปลอดภัยเวลาและสิทธิในการตัดสินใจล้วนเป็น incentive ที่มีอำนาจบางคนยอมรับเงินน้อยลงเพื่ออิสระบางคนยอมทำงานหนักเพื่อได้ชื่อว่าเป็นคนสำคัญบางคนปกป้องหัวหน้าเพราะกลัวเสียที่ยืนถ้าคุณมองเฉพาะกระเป๋าคุณจะอ่านสมการได้เพียงครึ่งเดียวดังนั้นก่อนบริหารใครให้โทรดิ่ง incentive map เขาต้องการอะไรเขากลัวเสียอะไรใครเป็นผู้ให้รางวัลและใครลงโทษเขาได้จากนั้นออกแบบข้อเสนอที่ไม่บังคับให้เขาเสียตัวตนแต่ทำให้ความสำเร็จของคุณเพิ่มโอกาสของเขาด้วยนี่คือการคุมเกมโดยไม่ต้องจับเชือกทุกเส้นเพราะคนจะดึงระบบไปข้างหน้าด้วยแรงของตัวเองครับอำนาจระดับล่างคือสั่งให้คนทำอำนาจระดับกลางคือจูงใจให้คนอยากทำแต่อำนาจระดับสูงคือสร้างกติกาที่ทำให้ทุกคนได้ประโยชน์เมื่อพวกเขาช่วยกันสร้างผลลัพธ์ที่คุณต้องการและก่อนคุณหลงไหลกับการเป็นผู้คุมเกมจงจำว่าคนอื่นกำลังออกแบบเกมครอบคุณเช่นกันถ้าคุณไม่ตรวจว่าใครได้อะไรจากพฤติกรรมของคุณอิสระที่คุณภูมิใจอาจเป็นเพียงตัวเลือกในเมนูของคนอื่นครับวันนี้คุณไม่ได้เห็นแค่ด้านมืดของมนุษย์
คุณเห็นโครงสร้างที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นนายหน้า คนโกง ตัวหมากหรือผู้คุมเกม โดยที่เจ้าตัวอาจไม่เคยยอมรับความจริงนั้น ราคาของการอ่าน incentive ไม่ออกคือเงินที่หาย เวลาที่เสีย และชีวิตที่ถูกคนอื่นจัดวางกฎข้อแรกเปิดได้เห็นว่ารางวัลและบทลงโทษควบคุมพฤติกรรม การ follow the money เปิดโปงว่าคำแนะนำกำลังรับใช้กระเป๋าของใคร กับดักคอมมิชชั่นเตือนว่าผู้เชี่ยวชาญอาจได้กำไรจากการทำให้คุณซื้อ เปลี่ยน หรือเสี่ยงมากเกินความจำเป็น ส่วน perverse incentive แสดงให้เห็นว่ากติกาที่ดูดีสามารถผลิตผลลัพธ์วิปริตได้ หลักฐานไม่ได้อยู่ในคำพูดแต่อยู่ในเส้นทางของผลตอบแทน เมื่อคนรับอัพไซด์แต่ผลักดาวไซด์ให้คุณคำว่าแนะนำก็คือการขายในเสื้อสูทเมื่อองค์กรจ่ายตามตัวเลขเดียวศีลธรรมจะถูกบดจนเหลือเพียงสิ่งที่แดชบอร์ดวัดได้ทางรอดคือผูกผลประโยชน์ให้เดินทางไปในทิศทางเดียวกันกำหนดไมล์สโตนวัดคุณภาพกระจายความเสี่ยงและทำให้คนตัดสินใจมี skin in the game จากนั้นยกระดับตัวเองจากผู้ตั้งรับเป็นผู้ออกแบบสร้างระบบที่คนได้ประโยชน์เมื่อช่วยสร้างคุณค่าจริงไม่ใช่เมื่อเก่งในการซ่อนต้นทุนไว้ให้คนอื่นตอนนี้คุณมีทางเลือกเพียง2ทางรักษาความเกรงใจแล้วปล่อยให้คนอื่นเขียนสมการชีวิตหรือเปิดตาดูแรงจูงใจและรับอำนาจการตัดสินใจคืนมาคุณไม่ต้องเกลียดมนุษย์แต่ต้องหยุดประเมินมนุษย์จากสิ่งที่เขาพูดแล้วเริ่มประเมินจากสิ่งที่ระบบจ่ายให้เขาทำครับถ้าบทเรียนนี้ทำให้คุณเห็นกับดักที่เคยมองข้ามกดเซฟไว้เปิดดูก่อนเซ็นสัญญาก่อนรับคำแนะนำและก่อนยอมให้ใครตัดสินใจแทนเงินและอนาคตของคุณแต่การอ่าน incentive ทำให้คุณเห็นเพียงว่าใครกำลังดึงเชือกคุณยังต้องมีเครื่องมือรับมือเมื่ออีกฝ่ายใช้ความกลัวความเกรงใจและอำนาจในที่ทำงานบีบให้คุณยอมคลิปบนหน้าจอจะพาคุณเข้าสู่ playlist จิตวิทยาสายดาร์กเพื่อปิดช่องโหว่ที่ผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวยังอธิบายได้ไม่หมดครับคนที่มองแต่คำพูดจะถูกเจตนาที่ซ่อนอยู่หลอกคนที่มองผลประโยชน์จะเห็นพฤติกรรมก่อนมันเกิดและนี่คือ Money Control สวัสดีครับ